ลงมามีเรามาเอามาสิมาละลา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 ไม่ชอบใครลงมาชอบเรามาเอามาสิมาละลาลาลา ขออนุญาตสแตนบายหล่อสแตนบายรอสมัครเป็นหัวหน้าแฟนคลับว่าที่เจ้าชายสายแดนซ์คนใหม่ของวงการบันเทิงอย่างพี่สายฟ้ากับลีลาการเต้นสุดพริ้วแม่ยกบอกเลยนะคะว่าอดใจละลายไม่ได้จริงๆแต่ขอบอกนะคะว่ามันไม่ใช่แค่พี่สายฟ้าเท่านั้นเพราะพี่พายุเองเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันจ้ารอเลยอีกไม่กี่ปีวงการทีป๊อปต้องสั่นสะเทือนกับคู่หูดูโอพี่น้องคู่นี้แน่นอนจ้า